วรรณทิพย์สุดโตเจริญวันนี้จะมาแนะนำสาระดีๆเกี่ยวกับต้นปีบลักษณะของต้นปีบเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางถึงขนาดเล็กเปลือกต้นเป็นไม้สีเทาเข้มแตกร่องลึกใบปีบเป็นใบประกอบแบบขนนก3 ชั้นรูปร่างคล้ายหอกแก้มรูปไข่ปลายใบเรียวแหลมสรรพคุณของปีบ 1. บำรุงโลหิต 2. ช่วยบำรุงปอด 3. ช่วยรักษาอาการหอบหืด 4. ใช้เป็นยาแก้ลม 5. ช่วยรักษาโรควัณโรคขอบคุณค่ะ